อืว่าแต่ทำไมที่โรงเรียนที่นี่มันดูแปลกๆจัง เหมือนกับที่เราดูในคลิปเลยนะ เฮ้ย ว่าแต่ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน ทำไมมันมีแสงสีม่วงด้วยล่ะ เฮ้ย แต่เดี๋ยว แล้วทำไมถึงฉันใส่ชุดเหมือนอายาโนะเลยล่ะ ตั้งสติ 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 โอเค เราต้องใจเย็นๆเข้าไว้ เราไม่โดนอายาโนะฆ่าหรอกมั้ง รุ่นพี่คะ เดี๋ยวหนูค่อยเอาข้าวกล่องมาให้ตอนกลางวันนะคะ โอเค ฉันขอตัวก่อนนะ